Channel นะคะวันนี้ก็จะมาติดตามนะคะเป็นวอล์กของการรำลึกถึงคุณแม่ของคุณกรณ์นะคะก็คือคุณย่าของกวินคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชนี่เองนะคะก็วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ9 ปีนะครับวันที่คุณแม่ไปอยู่บนสวรรค์นะครับก็อยากมาแชร์โมเมนต์แล้วก็ความประทับใจที่ครอบครัวเรามีต่อคุณแม่นะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมีทำบุญในบ้านเนาะใช่กวินก็จะได้ทำบุญไหว้พระอีกแล้วเราคิดถึงทุกวันถึงแม้จะเห็นแต่รูปแต่ว่าให้ความสุขกับเราตลอดเขาอยู่ที่นี่เขาไม่ได้เขาอยู่ที่นี่ด้วยกันเพราะนั้นจะดูที่ว่าที่ลูกที่ไหนเนี่ยก็มีลูกที่ผู้หญิงอยู่คิดถึงมากครับลิต้าเห็นคุณพ่อพับนกเป็นหมื่นตัวเลยให้กับคุณแม่ก็ชอบเรื่องข้างนอกคิดถึงเขาก็เราก็ทำอะไรครับก็กวินรู้เรื่องแล้วจะเล่าอะไรเกี่ยวกับคุณย่าให้กวินฟังบ้างก็กวินไม่ทันได้เกิดแต่ว่าถ้าเท่าที่เขาดูต่างๆนานาเราทำอะไรก็ทำตามหมดวันนี้เป็นวันที่คุณแม่ได้ขึ้นไปบนสวรรค์นะครับครบ9 ปีเต็มนะครับก็เป็นวันที่ลูกคิดถึงคุณแม่ไม่มีวันไหนเลยที่ลูกไม่คิดถึงคุณแม่นะครับแล้วก็ได้จริงๆและได้คุยกับคุณแม่ทุกวันแล้วมีการทั้งสื่อกันทั้งเรื่องของพลังงานตลอดนะครับสิ่งคุณแม่สอนมาตลอดก็คือว่าขอให้ลูกเป็นผู้นำที่ดีของ Family นะครับลูกก็สัญญาว่าลูกจะทำตรงนั้นให้ได้นะครับแล้วคุณแม่บอกว่าการที่คนเราเนี่ยนะฮะจะเจริญรุ่งเรืองต้องมี3อย่างคือต้องมีน้ำใจน้ำคำน้ำเงินนะครับลูกก็จะรับอันนี้เป็นการปฏิบัตินะฮะแล้วก็จะรักษาคำสัญญาลูกให้ไว้ก่อนคุณแม่จะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นะครับว่าลูกจะดูแลวงตระกูลนี้ต่อไปนะครับตามที่คุณแม่สั่งการมาทุกอย่างโดยรักจากใจเสมอรักตลอดไปครับแม่ครับคุณย่าก็ครบรอบเสียชีวิต9 ปีแล้วนะคะแต่ว่าพิมก็ยังรู้สึกเหมือนว่าคุณย่ายังอยู่แล้วก็ดูแลครอบครัวณรงค์เดชของเราจนถึงวันนี้ค่ะจนถึงวันนี้อากรคุณพ่อกับคุณปู่ก็ยังเล่าให้พิมฟังอยู่เลยเรื่อง of all the amazing and successful achievements you've made for our family แล้วพิมก็รู้สึก grateful มากที่คุณย่าอุตส่าห์เสียสละแล้วก็ sacrifice so much things for us without you our family wouldn't be where we are today แล้วก็พิมก็ grateful มาก and I would never take it for granted ค่ะคุณย่าชอบสอนพิมมาเสมอตอนเด็กๆว่า I should always treat people with kindness because what we give out you get backแล้วก็ kindness is actually what takes you the furthest in life and I really believe in that ค่ะ You also always taught me that you should never take life for granted and we should be grateful for everything we have even just the simple things in life like being able to have food have a roof over your head or even just good education because there are so many people in this world that don't have that opportunity and we are so blessed to even receive it and have it พิมจำได้ว่าแต่ก่อนคุณย่าชอบเล่านิทานหลายเรื่องให้พิมฟังเหมือน Adam and Eve and so much more แล้วตอนนั้นพิมแค่คิดว่ามันแค่เป็นเรื่องสนุกตลกที่คุณย่าชอบเล่าให้พิมฟังแต่ว่าตอนนี้ที่พิมโตขึ้นแล้วพิมก็ realize ว่าคุณย่าตั้งใจที่จะสอนพิม so much life lessons and that the stories have so much more of a deeper meaning to it that I could use today and keep it into my life further on too พิมสัญญาแล้วพิมก็อยากดูแลน้องกวินให้กวินโตมาเหมือนที่คุณย่าเลี้ยงพิมกับปั๊บเพราะว่าพิมรู้เลยว่าถ้าไม่มีคุณย่า I would view the world so differently and have a different perspective on so much things พิมอยากให้คุณย่ารู้นะคะว่าพิมคิดถึงคุณย่าทุกวันแล้วก็พิมก็ยังรักคุณย่า no matter what แล้วพิมขอบคุณคุณย่าจริงๆที่ดูแลครอบครัวณรงค์เดชวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ9 ปีที่คุณย่าเสียชีวิตแล้วก็ผมก็ยังมาบ
บอกทุกคนว่าตั้งแต่เด็กๆผมสัมผัสได้เลยว่าคุณย่าเป็น caring and loving person สำหรับผมมากเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆคุณย่าดูแลผมมาดีมากแล้วก็สอนผมหลายอย่างสอนผม valuable life lessons such as you always have to be grateful for what you have แล้วก็ต้อง always treat people with kindness แล้วก็คุณย่าก็ believed in this one powerful universal law which is whatever you give out comes back to you เสมอผมก็ grateful for everything she has ever done for me แล้วก็ I never took grandma's lessons for granted ทุกอย่างที่คุณย่าสอนผมมาตั้งแต่เด็กๆผมก็เอามาใช้ในชีวิตปัจจุบันของผมวันนี้แล้วก็ขอบคุณและรักคุณย่ามากเลย for everything she has done ผมก็อยากให้กวินโตมาเป็นผู้ชายที่กตัญญูแล้วก็รักพ่อแม่เหมือนที่คุณย่าสอนให้ทุกคนในตระกูลณรงค์เดชเป็นแล้วก็ผมก็รักคุณย่ามากแล้วก็ผมก็สัญญาคุณย่าว่าตอนผมโตขึ้นผมจะไม่ทำให้คุณย่าผิดหวังแล้วก็ผมก็จะรักคุณย่าตลอดมีความกตัญญูสำหรับครอบครัวแล้วก็รักครอบครัวผมเสมอแล้วก็ผมรักคุณย่าตลอดนะครับ เสียดายนิดนึงนะที่คุณย่าไม่ทันเจอกวินนะแต่ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวที่ว่าคุณแม่ของผมนะครับคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชนะครับได้สร้างอะไรไว้กับครอบครัวเราบ้างแล้วก็ได้ทำอะไรไว้ให้กับประเทศไทยเราบ้างก็แล้วกันนะครับคุณแม่เป็นหญิงเก่งนะครับเป็นนักอุตสาหกรรมนะครับก็คือจริงๆเป็นสมัยที่คุณแม่ทำนี่ก็คือทำเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นหลักนะครับเป็นธุรกิจของครอบครัวของคุณตานะครับแม่จะเป็นเรื่องของนิสสันเรื่องของยามาฮ่านะครับก็เป็นหญิงเหล็กที่ตอนนั้นที่บริหารมากกว่า50บริษัทนะคะระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับนอกจากจะทำงานเก่งแล้วเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ให้เวลากับครอบครัวเต็มที่นะอย่างพี่กบกับผมก็โตมากับคุณแม่นะก็คือว่าเวลาคุณแม่ไปประชุมเนี่ยก็จะเอาลูกๆไปนั่งอยู่หน้าห้องประชุมด้วยเพื่อจะได้อย่างน้อยมีเวลาอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะแล้วก็มีคำสอนหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่าเป็นประโยชน์สำหรับผมมากๆก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับคำสอนที่คุณแม่ให้เผื่อใครจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อบ้างนะครับก็จะมีเรื่องแรกก็ที่ติดหูพวกเราทุกคนก็คือเรื่องของน้ำใจน้ำคำน้ำเงินคุณแม่จะพูดตลอดว่าหลักในการบริหารคนเลยเนี่ยเราต้องใช้3อันนี้น้ำใจน้ำคำน้ำเงินคืออะไรอันดับแรกคือน้ำใจเวลาเราอยู่กับใครเราต้องให้ใจเขานะครับเมื่อว่าเราต้องเต็มที่กับเขาแล้วเขาก็จะให้ใจกับเราในเรื่องของการดูแลจิตใจในที่นี่หมายถึงว่าถามสารทุกข์ถูกดิบนะครับคุณแม่จะเป็นคนที่จำชื่อทุกคนได้หมดไม่ได้จำชื่อลูกน้องได้อย่างเดียวจำได้ไปถึงชื่อสามีภรรยาของลูกน้องจำได้ไปถึงลูกของลูกน้องจำได้แม้กระทั่งวันเกิดเขาชอบสีอะไรเขาชอบอาหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นคือคุณแม่เป็นคนที่ให้ใจกับคนมากๆแล้วก็จำทุกรายละเอียดทุกดีเทลนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของน้ำคำนะครับคำพูดเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับแน่นอนทุกคนคืออยากให้ทุกคนพูดดีๆพูดคำรักษาน้ำใจแม่จะพูดตลอดว่าคำพูดเวลาเราพูดกับใครไม่ดีเนี่ยมันเหมือนตอกตะปูเข้าไปเวลาเราถอนตะปูออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีรูอยู่ดีเพราะนั้นคือเรื่องของคำพูดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะแม่จะบอกตลอดว่าคิดทุกอย่างที่พูดแต่ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิดนะครับอันสุดท้ายก็คือเรื่องของน้ำเงินแน่นอนครับไม่ว่าคนเราจะอยู่ด้วยกันจะให้ใจขนาดไหนเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเขาก็ต้องมีเรื่องของเงินทองเพราะนั้นคือเรื่องการดูแลในเรื่องเงินทองก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับใครทำงานดีก็ต้องรีวอร์ดด้วยค่าตอบแทนที่ดูแลให้ทั่วถึงให้เขาอยู่ได้ให้เขามีความสุขกับเราอันนี้ก็เป็นข้อคิดอันแรกที่ชอบนะครับอันที่2ก็คือเรื่องของการเลี้ยงดูลูกก็แล้วกันซึ่งผมก็จะเอาเนี่ยไปถ่ายทอดให้กวินเหมือนกันแม่จะพูดตลอดว่าเวลาเลี้ยงลูกเนี่ยชอบหลักการว่า learning by doingแม่จะเชื่อว่าลูกเราเนี่ยเหมือนฟองน้ำเพราะนั้นคือเวลาเราสอนอะไรไปเนี่ยลูกก็จะซึมซับไปเพราะนั้นคือทุกอย่างจะคือสอนจากการแสดงให้ดูนะครับว่าอย่างเช่นการไปทำงานต้องทำงานยังไงแม่จะพูดตลอดว่าอาจจะรู้สึกว่าเราเกิดมาโชคดีนะมีกินมีใช้เนี่ยแต่ทุกอย่างไม่ได้หล่นมาจากฟ้าyou have to work for it นะทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยให้รู้จัก appreciate ให้รู้จักเห็นค่าของมันนะครับอันนึงที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตอนผมไปเรียนเมืองนอกตอนนั้นผมไปตอนอายุ17นะครับก็คือแม่ก็จะเรียกมาพูดเลยบอกว่าไปเรียนเนี่ยอยู่ปริญญาตรี4 ปีนะแม่จะให้เงินก้อนหนึ่งนะครับก็เป็นเงินที่จำนวนมากพอสมควรนะครับแล้วก็จะให้ก้อนเดียวตลอด4 ปีให้ไปบริหารจัดการเองถ้าหมดระหว่างทางจะไม่ให้เรานะแต่ถ้าเหลือคือให้ไปเลยก็เหมือนเป็นการสอนให้เรารู้จักเห็นคุณค่าของเงินรู้จักการคิดการลงทุนตอนแรกไปก็คือเริ่มจากเอาไปเริ่มฝากแบงค์ธรรมดากินดอกเบี้ยเราเห็นดอกเบี้ยมันน้อยแล้วก็เริ่มไปซื้ออะไรที่มันได้ผลตอบแทนสูงขึ้นเช่นพวกบอนด์หลังจากนั้นก็ไป invest stock จนสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเอามาเรื่องของบ้านตอนนั้นผมชอบเรื่องของการดีไซน์ไปซื้อแฟลตเก่าๆในอังกฤษแล้วก็มาเรโนเวทใหม่แล้วขายและสุดท้ายก็คือพออยู่ครบ4 ปีเนี่ยก็คือเงินเหลือจริงๆและเงินเหลือก็คือเป็นกำไรแล้วก็เราก็อยากตอบแทนคุณพ่อแม่นะเพราะว่าจริงๆแฟลตที่เราทำที่อังกฤษที่ขายเนี่ยจริงๆคือมันครอบคลุมค่าเราเรียนค่ากินค่าอยู่ค่าใช้หมดอะไรเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจแล้วเราก็ได้เรียนรู้ธุรกิจตั้งแต่เด็กด้วยก็คือเรียกว่า learning by doing คือแม่จะพูดตลอดว่าเราอยากให้ลูกหลานเป็นยังไงเราต้องโชว์เขาทำให้ดูอะไรเงี้ยนะครับ
อีกอันนึงที่อยากจะพูดถึงมากๆและอาจจะเป็นภาพจำนะที่หลายๆคนที่ทันคุณแม่ก็คือเรื่องของการประกวดร้องเพลงอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่แม่ทำเรียกว่าเขาพูดว่าทำให้กับประเทศนี้ก็แล้วกันนะครับที่สมัยก่อนรู้จักในนามสยามกลการนะครับปัจจุบันก็อยู่ในนามชื่อ KPN นะครับถามว่าณตอนนั้นทำไมถึงทำการประกวดร้องเพลงย้อนกลับไป 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่จะพูดตลอดว่าเวลาพาสปอร์ตไทยไปไหนเนี่ยจะได้รับการมองจากชาวต่างชาติไม่ค่อยดีนิดนึงนะเหมือนเข้ายากอยากทำอะไรที่แบบว่าให้คนชาวโลกรับรู้ว่าคนไทยเนี่ยคนไทยเก่งคนไทยมีความสามารถไม่ได้มีแต่เรื่องแบบเสียหายๆนะครับเพราะนั้นก็คือจะทำอะไรดีแม่ก็เลยนึกถึงว่าการร้องเพลงเนี่ยไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเพราะเสียงทุกคนเนี่ยพระเจ้าให้มาอยู่แล้วเริ่มการจัดการประกวดร้องเพลงสยามกลการขึ้นมาเยาวชนไทยนี่มีความสามารถมากทางด้านเพลงทางด้านดนตรีนะคะตลอดเวลาคิดว่าความฝันตัวจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเห็นคนไทยเนี่ยนะคะจะเป็นเด็กไทยหรือผู้หญิงไทยผู้ชายไทยที่สามารถมีชื่อเสียงไปทั่วโลกได้นะซึ่งคนที่ผ่านเวทีนี้ตอนนั้นก็จะมีพี่เบิร์ดธงชัยพี่เจนนิเฟอร์คิมพี่กบสาวนิชพี่ปนัดดาพี่ตั๊กสิริพรทายังนะครับมีบี้นะครับมีคนเยอะมากประมาณ 20-30 คนนะครับมีพี่เจนนะครับคือเป็นคนที่ผ่านเวทีนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอันนี้ก็คือเป็นวิชั่นของคุณแม่ที่มีตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยก็หลายๆคนอาจจะจำภาพได้นะการประกวดร้องเพลงสยามกลการก็จะเห็นคุณแม่ผมขึ้นไปมอบรางวัลอะไรเงี้ยขออนุญาตเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำไว้ให้กับสังคมไทยก็แล้วกันนะครับตอนที่ทำกับครอบครัวคุณตามาแล้วคุณแม่ก็ออกมาสร้างอาณาจักรของตัวเองนะก็ในนาม KPN นะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่า KPN ย่อมาจากอะไรก็คือเกษมคุณพ่อนะครับพรทิพย์นรงค์เดชนะครับนั่นคือเป็นที่มาของ KPN ก็คือผู้สามีนักธุรกิจก็แล้วกันนะซึ่งลูกๆภูมิใจมากนะขอเล่าถึงคุณพ่อนิดนึงคือคุณพ่อก็เป็นคนเก่งนะฮะก่อนหน้านี้เรียนจบบัญชีจุฬานะครับแล้วก็ได้ทุนฟูลไบรท์ไปเรียนที่อเมริกานะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยก็คือไปเป็นอาจารย์ที่จุฬาด้วยหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะจริงๆคุณพ่อเป็นโกทีมชาติแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคุณแม่เพื่อนๆผมก็จะเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยสาวๆเนี่ยก็ไปกรี๊ดคุณพ่อของไปเชียร์ถึงสนามบอลจริงคุณพ่อเป็นคนที่มีหัวคิดธุรกิจที่เก่งนะครับอันที่คุณพ่อเอาเข้ามาคือเรื่องของกระดาษไทยสกอตนะพวกกระดาษสกอตเพเปอร์สมัยนั้นนะคะแล้วก็เรื่องของจักรยานยนต์ยามาฮ่าด้วยอะไรเงี้ยชอบมากๆและชื่นชมคุณพ่อมากก็เลยเรื่องความรักเดียวใจเดียวนะคุณพ่อกับคุณแม่ผมเนี่ยอายุห่างกัน10 ปีตอนที่คุณพ่อไปจีบคุณแม่ก็คือว่าตอนนั้นคือคุณทวดของคุณแม่เสียนะฮะแล้วก็สวด100 วันคุณพ่อก็ไปทุกวันไปร่วมงานสวดคุณทวด100 วันเพื่อไปจีบคุณแม่นะครับพ่อแม่ก็แต่งงานกันมา40 กว่าปีนะก่อนคุณแม่เสียนะเพราะตอนนี้คุณแม่ก็เสียไปประมาณวันนี้9 ปีละขอแชร์นิดนึงก็แล้วกันอย่างตอนคุณแม่เสียเนี่ยก็คือเราทำพิธีที่บ้านนะก็คือเอาร่างคุณแม่ไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยตอนแม่เสียก็คือได้รับพระราชทานโกรธแต่ว่าก็คือว่าจริงๆก็คือร่างคุณแม่เราเก็บไว้บนห้องซึ่งพ่อบอกให้ไว้บนห้องระหว่างทำพิธีเพราะว่าจะได้รู้สึกว่ายังอยู่ใกล้กันไม่อยากให้เอาไปห่างกันให้ไว้อยู่ในห้องนอนด้วยกันตอนที่คุณแม่เสียไปแล้วเนี่ยคุณพ่อก็พับนกจากกระดาษเนี่ยประมาณ10,000 กว่าตัวเพราะว่าพับแบบนกแบบญี่ปุ่นนะคะออริกามิเพราะที่บ้านเราทำธุรกิจมากับญี่ปุ่นตลอดนะคุณพ่อก็จะรู้เรื่องของวัฒนธรรมญี่ปุ่นนิดนึงว่าแบบว่านกกระเรียนญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นนกที่แบบว่าเมื่อเลือกคู่ชีวิตแล้วเนี่ยคือเขาจะอยู่ด้วยกันไปตลอดเพราะถ้าสมมติว่าตัวหนึ่งไม่อยู่อีกตัวหนึ่งก็จะตายตามอะไรเงี้ยคุณพ่อก็เลยแบบอันนี้เป็นซิมโบลที่คุณพ่อรู้สึกว่าแบบคิดถึงคุณแม่ก็เลยนั่งพับนกนี่เองนะเป็นพับเป็น10,000 ตัวเลยก็คือเก็บไว้ให้ตอนคุณแม่เสียอะไรเงี้ยแล้วคือทุกวันนี้เขาก็คิดถึงกันตลอดพูดถึงตลอดอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ในฐานะลูกเราก็ประทับใจมากนะแล้วก็อยากจะซึมซับตรงนี้ไปในเรื่องของรักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยก็คือเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ารักและที่ซาบซึ้งและเราประทับใจมากๆเลยนะครับถึงวันนี้ตัวคุณแม่จะไม่อยู่กับเราแล้วนะแต่ผมก็เชื่อตลอดว่าจริงๆคุณแม่อยู่กับเราตลอดนะมองเราจากบนสวรรค์นะได้ตั้งแต่ดูแลกวินตั้งแต่วันที่กวินเกิดจนถึงทุกวันนี้นะแล้วก็อยากให้แม่สบายใจนะและไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่สอนเราไว้นะไม่ว่าเรื่องของความดีความงามเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะเรื่องของความกตัญญูรู้คุณคนนะรู้จักผิดชอบชั่วดีเนี่ยผมลิต้าพี่กบก็จะไปถ่ายทอดให้หลานๆหมดพัดพิมพ์กวินนะฮะก็อยากให้คุณแม่รู้ว่าพวกเรารักและคิดถึงทุกวันนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงคุณพ่อนะตอนนี้คุณพ่อก็แฮปปี้พวกเราดูแลคุณพ่ออย่างดีแล้วคุณพ่อก็มีความสุขมากทุกคนก็คิดถึงคุณแม่ทุกวันนะคุณแม่ก็อยู่ในใจเราเสมอไปวันนี้ครบ9 ปีแล้วแต่ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงนะครับคิดถึงที่สุดครับ